สบายดีพี่น้องเมื่อสักครู่สักคนพายุเข้าบ่เต้ก็พี่น้องเบิ่งอันต้นไม้เด้อสังเกตเบิ่งต้นไม้พวกพี่น้องเด้อพี่น้องสังเกตเบิ่งต้นไม้พี่น้องว่าเมื่อวานนี่มืดมาบัดนี้แหละพี่น้องแต่ว่าบ่ได้ตกเมื่อวานนี่มามื้อนี้ตกพี่น้องก็แห้งเลยพี่น้องเบิ่งสังเกตอยู่เพื่อโอนก็พี่น้องเลยแต่ว่าทางนั้นยังแจ้งอยู่พี่น้องยังแจ้งอยู่เนาะตัวผ้าเขาทางเขาหลายตัวยังแจ้งอยู่ยังตรงดำมันยังมาแล้วผมสังเกตบนกกไม้พี่น้องเพื่อโอนแล้วก็เบิ่งกกตะกบหน้าห้องเสาสแปงพี่น้องแบบแห้งขนาดเลยเด้อพี่น้องเลยแบบทางลมทางฝนมาเลยมาไวๆพี่น้องเลยมืดมาแล้วก็เมื่อวานนี่หันมืดมาแบบนี้แหละเหมือนพี่น้องฝนสาดตัวโอ้พี่น้องสังเกตเบิ่งพวกไม้ตัวเฮ้ยน้ำออกเฮ้ยทางลมทางฝนเลยพวกไม้คือสิฮักนี่ตรงบอลก็ทิ้งลงสบายดีพี่น้องมดสุขุสุคนนะจ้ามากินข้าวนำกันพี่น้องปิ้งหม่ำนะจ้าพี่น้องอันอ้นซื้อ4 อันนี่20,000มันจะสิตกอันละเท่าไรเนาะพี่น้องเนาะอันละ5,000เนาะอันละ5,000แล้วก็มีสมหมูพี่น้องแล้วก็สมปลาซื้อมาตำหมักถั่วพี่น้องอันนี้ตำเองพี่น้องมาเด้อแซ่บๆนำกันพี่น้องพ้นกับพอดียุดตกนะพี่น้องยุดตกแล้วก็พอดีพากันมาเห็ดกับข้าวกินแรงตำพี่น้องตำหมักถั่วแล้วปิ้งมัมสมหมูสมปลาเนาะเพิ่งเนาะมาแซ่บๆสบายดีพี่น้องเบิ่งสิมาแกะเบิ่งห่อสมพี่น้องเลยห่อใหญ่ห่อน้อยจะได้ห่อ5,000แบบเต้เป็นยังเห็ดน้ำเป็ดน้ำไก่เป็นอยู่พี่น้องห่อ5,000พี่น้องยังบ่ทันได้หมดเลยพี่น้องเอ้ยยังอีกสั้นนึงบ้าตัวยังอีกพี่น้องเอาใบบักยมหอคือว่าแล้วพี่น้องมันอีหยังมันกระแพงเนาะส้มหมูพี่น้องคิดอยากกินส้มหมูโดนแล้วเนี่ยบ่ได้กิน5,000ห่อละ10 บาทพี่น้องถ้าเทียบใช้เงินบาท10 บาทอันนี้ก็ตอนละ10 บาทอันนี้เป็นส้มปลาพี่น้องห่อสมนี่เพชรมากนะเคยจวดนี่จวดกับห่อส้มเพชรดิบนี่อันนี้ส้มปลานะพี่น้องเนาะประมาณนี้ส้มปลามาพี่น้องข้าวแรงอาหารแรงกินกับหม่ำเนี่ยก่อนเราสวัสดีเด้อพี่น้องเอาเนาะ
เจ้าก็มีจะบ่กินเนาะ ยายจะมากินเอาบ่ บ่ก็มาก็ได้นะ เป็นร้าน เนี่ยข้าวเจ้าคอยถามอันนั้นเอาคนที่เขาแต่มุกดาหารไปเข้ากรุงเทพนี่ประมาณจังหวัด บ่ฮู้แล้ว กิโล ก็เคยไปอยู่แต่ว่า ใกล้บ่หรือใกล้แห้งบ่ตำบลเวียงแก่น อืมนั่งแต่6 โมงนี่ไปฮอดผู้แจ้งพุ่น ทางดีเลยเนาะ มันฟังดื้อมันคือบ้านเฮาบ้านเฮาพัฒนาแนวอื่นคนทางแบบบริพัฒนา ทางเริ่มสั่งแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มเด้ตอนมาเห็นบ่เห็นทางแดงทางอย่างเงี้ยทางปูเนี่ยปูตึกปูย่างเปิดเขา3 เลนไปเนาะ3 เลนสิเห็นบ่ สองเล่ม ทางไทยบ่ทางประเทศไทยอยู่ไหน ประเทศไทยมีอยู่4 เลนเพิ่น ป้าเพื่อนบอกแม้แต่ทางเขาเฮือนเป็นซอยเขาก็เทคอนกรีต คือกันบางหมู่บ้านอยู่เวลาวไปเราแบบนี่แน่นะครับเห็ดได้บ่มีแน่ครับทางแดงที่เราลงเพิ่มไปกรุงเทพแล้วเสือ สมปางเจ้าเคยไปกรุงเทพจักเทื่อ ขนาดไปเลยนะ ไอ้หน้าไปแล้วไอ้หน้าน้าเจ้าถึงเลขก่อนถึงลอตเตอรี่รางวัลที่1นะพี่น้องเนาะ ก็ขึ้นถึงบ้าน อืม ก็ขึ้นถึงกรุงเทพนะ ไปขึ้นเงินกรุงเทพอะครับเที่ยวไทยเลย ป้าอยู่ ประเทศไทยนี่บ่เคยไปเที่ยวตั้งแต่เคยไปเห็นงานพี่น้องเลยอย่างที่เดินเคยไปกับเบ็กซี่บิ๊กซี่แล้วก็เบ็กโคโลตัสอย่างนั้นไปนำเฒ่าแก่พาไปแบบมีน้องก็ ก็ขึ้นเนาะ กิน
ตำหมกตัวกับพอดีกินพี่น้องเอาเตะเป็นบริเฮ็ดเพชร ออกมา ลาไปก่อนพี่น้องคลิปนี้กะพอกันคลิปหน้าเลยจ้าพี่น้องสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย